รุปจะไปไหนเนี่ยวันจะไปไหนจะไปบางนาแล้วยังไงเราจะไปไหนต่อตอนแรกก็ตอนแรกจะไปไหนจำไม่ได้แล้วไปบางกระเจ้าแล้วยังไงแล้วก็มันไม่ทันแล้วทำไมถึงไม่ทันเพราะว่าสายพี่นัดสายมัวแต่ทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้เราจะไปไหนต่อแล้วก็จะไปร้านกาแฟชิคๆเดี๋ยวเซิร์ชให้หาร้านกาแฟแถวๆนั้นดีกว่าแถวไหนแถวบางนานั่นแหละเมื่อกี้หนูยังดูก่อนออกมาอยู่เลยสรุปนี่ไปไหนเนี่ยก็ไปบางมะกงเลยค่ะแล้วตอนแรกจะไปไหนตอนแรกจะไปบางกระเจ้าแล้วพอบางกระเจ้าเสร็จแล้วเป็นทีนี้บางกระเจ้าไม่น่าจะเปิดอยู่รอแล้วยังไงก็เลยต้องไปบางมะกงแล้วก่อนไปบางมะกงนี่จะดูว่าไปไหนจะไปคาเฟ่บางนาแล้วก็เลยบางกระเจ้าบางนาเลยแล้วก็ไปบางมะกงบางมะกงถึงแล้วที่ท่าน้ำคาเฟ่8 ริ้วมาทำอะไรมากินกาแฟมาจากปทุมธานีเพื่อกินกาแฟที่8 ริ้วสั่งอะไรมาบ้างสั่งอะไรมาบ้างสั่งอันนี้สั่งจำชื่อไม่ได้น้ำพีชเลมอนได้อันนี้ก็เป็นมอคค่าเป็นพวกนี้อร่อยอ่ะไม่หวานเลยชิมยังชิมแล้วอันนี้เขาบอกเป็นสีเราไม่ชิมอันนี้อ่ะชิมไปแล้วชิมหนังกล่องชื่นใจมันจะหอมอันนี้เขาบอกว่าเป็นซิกเนเจอร์เป็นยังไงร้านกาแฟชาเชิงเซาดีบรรยากาศดีคุ้มค่าไหมคุ้ม100 กว่าโลคุ้มเครื่องดื่มอร่อยแต่ว่าขนมต้องมาลองอย่างอื่นบ้าง